กันเอ่ยสวยมากครับตามน้องเรื่องเราก็มาอยู่ที่สะพานลอยแม่แม่น้ำเขื่อนป่าสักซึ่งนั่นแล้วครับผมว่างนี่เลยครับทางรถไฟทางเขื่อนป่าสักอันนี้น่าจะเป็นตอนที่หนึ่งหรือเปล่าว่าเขื่อนป่าสักจะมี3ช่วงนะครับ3 ตอนที่รถไฟจะแล่น